น้ำป่าทะลักเข้าท่วมชุมชนบ้านท้องในปานตำบลบ้านใต้อำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีแบบฉับพลันส่งผลให้หลายพื้นที่เกิดน้ำท่วมสูงพัดพาทรัพย์สินของชาวบ้านไหลไปกับกระแสน้ำเชี่ยวทั้งตู้เย็นหรือแม้กระทั่งรถกระบะที่ถูกพัดตกคลองเจ้าหน้าที่ต้องใช้รถแบ็คโฮดึงขึ้นมาก่อนที่ตัวรถจะถูกพัดลงทะเลกระแสน้ำป่ายังคงหลากเข้าท่วมโรงเรียนบ้านท้องในปานซึ่งทำให้ห้องเรียนชั้นล่างโรงอาหารสนามเด็กเล่นมีน้ำท่วมสูงประมาณ30 เซนติเมตรเพจ Facebook เกาะพะงันยังโพสต์ภาพสถานการณ์น้ำป่าเข้าท่วมในหลายชุมชนไม่เว้นแม้แต่ส่วนราชการทั้งที่ว่าการอำเภอเกาะพะงันสภ.เกาะพะงันสถานีตำรวจท่องเที่ยวสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองตลอดจนเส้นทางบางจุดที่รถเล็กผ่านไม่ได้เบื้องต้นมีรายงานความเสียหายแล้วในหลายชุมชนได้แก่ชุมชนบ้านท้องยายปานตำบลบ้านใต้ชุมชนบ้านฉลกหลำบ้านท้องศาลาและบ้านมะเดื่อหวานตำบลเกาะพะงัน